สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขออัพคลิปเก็บไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมซ่อมยากที่สุดแล้วตั้งแต่ทำเครื่องบินมาเลยนะครับเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยบางส่วนใช้ได้ครับบางส่วนใช้ไม่ได้เลยบางส่วนก็ต้องสร้างใหม่ขึ้นมาเองนะครับลำนี้เป็นเครื่องบินน้ำมันครับรู้สึกว่าพี่เขาจะใช้เครื่องในโต90หรือไงนี่แหละนะก็เป็นเครื่อง4จังหวะครับ90ในส่วนของหางนะครับไม่ว่าจะเป็นลัดเดอร์หรืออีเลเวเตอร์เนี่ยเดิมเป็นลิบนะครับหรือว่าเป็นไม้ระแนงตีโค้งขึ้นมานะครับผมก็เปลี่ยนเป็นไม้เต็มให้โดยใช้ไม้บันซ่า3มิลครับประกบกัน2แผ่นตอนนี้ก็ทั้งลัดเดอร์ทั้งอีเลเวเตอร์นะครับหนา6มิลครับแล้วเป็นไม้เต็มด้วยนะครับในส่วนของปีกนะครับก็ทำขึ้นใหม่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหักไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดิมทีเนี่ยปีกเป็นปีกแฟบด้วยนะครับแล้วก็มีแอรอนด้วยครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแอรอนอย่างเดียวครับผมส่วนการแพ้งนะครับเดิมเนี่ยไม้ที่เขาให้มานะครับเป็น 1.5 มิลครับผมก็มาเปลี่ยนเป็น2มิลนะครับเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกส่วนหัวนี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเป็นคานูปี้พลาสติกครับซึ่งแตกไปตั้งแต่ตอนตกแล้วครับด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับแฟลปไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้ใช้แค่แอรอนอย่างเดียวเต็มผืนเลยส่วนเรื่องสีสันเรื่องลายนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นลายพื้นๆคือต้องประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับเวลาซ่อมแต่ละครั้งนะครับโอเคนะครับสำหรับงานซ่อมก็มีประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเวลาซ่อมแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ